มาแชร์ความน่าประหลาดใจน่าตื่นเต้นคาาหน่าดีใจของผมเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือว่าผมเพิ่งจะอัปเกรด macOS X ของผมเนี่ยขึ้นมาเป็น Catalina ซึ่งเป็น OS แรกของ Mac ที่บังคับว่าทุกแอป,ปต้องใช้64บิต architecture เ,เท่านั้นแอป,ปไหนที่เคยทำแบบ32บิตเนี่ยก็คือไม่ได้แล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่า เพลงที่ผมเคยทําใน Logic Pro ผมลองเอามาบาสะนะครับผม Logic ไม่ได้เปลี่ยนเวอรช์ชันเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเพลงมันมีน้ํามีนวลมีด y นามิกมากขึ้นมันดูเต็มขึ้นแอบไปคุยกับเพื่อนที่เป็น IT หรือมีความรู้เขาบอกว่า พอคุณเปลี่ยนจากระบบที่มันทํางานยังก้ากึ่ง32บิตกับ6 4บิตคู่กันไปเนี่ยพอมันไปทํางานเต็มที่64บิตเนี่ยนะการคํานวณทุกอย่างเนี่ยเวิร์กโฟล์ท่อที่มันต่อทั้งโรงงานเนี่ยมันกลายเป็น64บิตแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันได้ใช้ประโยชน์64บิตเต็มที่และแน่นอนเนี่ยที่ผมบอกเสมอเวลาที่เราได้อัปเกรดไม่ว่าจะเป็นแซมเปิลเลตขึ้นไปหรือบิตขึ้นไปเนี่ยการคํานวณของมันเต็มอิ่มขึ้นเนี่ยเสียงมันจะดูครบฟังสบายโปร่งขึ้นอีกแน่นขึ้นอีก ใครที่ยังลังเลนะครับผมและถ้าเกิดคุณอัปเกรดได้อย่างของผมเป็น macbook 2 0 1 5ซึ่งจริงอาจจะอัปได้ไม่อีกกี่ครั้งแล้วนะถ้าคุณอัปเกรดได้นะครับผมก็ลองอัปเกรดดูอาจจะทําให้เพลงของคุณที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยเสียงเต็มขึ้นด้วยเหมือนของผมแต่ยังไงก็ตามก็หาข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับผมว่าเครื่องคุณอัปได้ไหมมีปัญหาไหม